สบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาพอกันอยู่ที่ท่าเรือท่าดินแดงเนาะเฮาก็สิข้ามไปสำเพ็งมื้อนี้เฮาจะไปเดินสำเพ็งเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันเลยว่าสำเพ็งมันจะเป็นจังไดบรรยากาศตอนนี้เรือกำลังเข้ามาอีกหน่อยเฮาก็จะได้ลงเรือแล้วลงเรือก่อนตอนนี้เฮากันนั่งเรือแล้วนั่งเรือจะข้ามฝั่งไปสำเพ็งเรือใหญ่กำลังมาเรือท่องเที่ยวเรือกำลังจะเข้าฝั่งเนาะเรือจะเทียบท่าท่าน้ำราชวงศ์เขากำลังสร้างใหม่ตอนนี้เราก็สิเดินเข้าสำเพ็งกัน
คือเราจะไปหาออเดอร์กับลูกค้าเนาะเพลงคนเยอะมากเราก็เดินข้างถนนเนาะริมฟุตบาทคนมันเดินหลายนี่ก็เป็นถนนท่าน้ำราชวงศ์เนาะอยู่ตามริมฟุตบาทก็จะมีแม่ค้ามาขายของวางขายตามริมฟุตบาทนี่หนาเซเว่นทีนี้ก็น่ารักเขาก็สามารถถ่ายให้เพื่อนๆดูกันยาวๆเลยเนาะลูกเองก็ไปเอา นี่ก็เป็นคือเป็นสำเพ็งเนาะมีซอยสำเพ็งเนี่ยนี่คือซอยสำเพ็ง
เพลงเหมือนคนเดินซื้อของอะไรเขาก็สิข้ามไปหาร้านลูกค้าเนาะเขาก็จะหอนร้านลูกค้าแล้วเนี่ยร้านลูกค้าเขาป้ายร้านเจ็บเปิ้ล จ้าขอบคุณมากนะครับ นี่ครับร้านลูกค้าแล้วมาสิเข้าหาลูกค้าก่อนโกสวัสดีครับ สวัสดีค่ะก็ก่อน80 70 2 ถุงมันหายไปตัวหนึ่งเอาไปแล้ว2 ถุง